คนเดี๋ยววันนี้มานำเสนอเมนูไข่ลูกเขยนะครับ อันนี้จะเป็นไข่เป็ดนะครับ หรือใครจะใช้ไข่ไก่ก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบอันนี้หอมเจียวนะครับนี่ผักชีอันนี้น้ำมะนาวนะครับส่วนอันนี้มะขามเปียกครับพริกแห้งหอมแดงเจียวนี่จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับสูตรพิเศษ